ก่อนจะเริ่มวิดีโอนี้ผมต้องขอบคุณสมาชิกทุกคนด้วยนะครับคุณเซลฟิสคุณคีฮาร์ดคุณมิสุกิคุณเอ็กเซียคุณคุโมะแล้วก็คุณคิสแบร์ขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับถ้าพูดถึงตัวละครที่มีสไตล์การต่อสู้แบบซามูไรในซีรีส์กิ l เ e เกียร์เนี่ยผมคงคิดว่าทุกคนคงนึกถึงไบเคนไม่ก็จอห์นนี่เป็นอันดับแรกๆนะครับแต่ว่าในการมาของภาคกิ l เ e เกียร์ล่าสุดอย่างภาคกิ l เ e เกียร์สไตล์นะครับทางอาร์ซิเทมเบอร์นะครับก็ได้ดีไซน์ตัวละครใหม่มาอย่าง นาโกริยุกินะครับที่เป็นซามูไรไม่พอนะครับยังเป็นซามูไรไซบอร์กแล้วก็ยังเป็นแวมไพร์อีกนะครับก็สวัสดีครับทุกคนผมชาร์ปนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นประวัติของนาโกริยุกินะครับคือผมต้องขอบอกก่อนเลยว่าตอนที่ทำคลิปนี้เนี่ยผมค่อนข้างตกใจกับการเขียนสคริปต์ของตัวเองเพราะว่ามันสั้นมากนะครับเพราะว่านาโกริยุกิเนี่ยจริงๆแล้ว Impact หรือว่าบทบาทในเรื่องในภาคสไตล์เนี่ยจริงๆของเขาเยอะนะครับแต่ว่าคือเขาเป็นตัวละครที่ไม่เชิงว่าเป็นไซส์คาแรคเตอร์แต่มีผลกระทบต่อในเรื่องค่อนข้างเยอะแต่ว่าเอาเป็นว่าโผล่มาไม่บ่อยแล้วกันครับในเนื้อเรื่องนะในภาคสไตล์แล้วก็มันจะเป็นภาคแรกที่เป็นการเปิดตัวของเขานะครับก็เลยประวัติเนี่ยก็คือจะไม่ยาวมากนะครับก็ขอให้ทุกคนสนุกกับคลิปวิดีโอนี้นะครับนาโกริยุกิเป็นผู้ชายที่ตัวสูงร่างใหญ่มีสีผิวดำและมีดวงตาสีฟ้าคราม เขาไว้ทรงผมทรงเดดล็อกและเขามักที่จะใส่ชุดโค้ทสีขาวโดยที่ด้านในมีสีม่วงตัดและมีกระดุมสีเงินชุดแบบนี้คล้ายคลึงกับชุดฮาโอริหรือชุดคลุมที่เอาไว้คลุมกิโมโนอีกทีหนึ่งของทางประเทศญี่ปุ่นนั่นเองในส่วนของด้านหลังของชุดนั้นมีตัวคันจิสีแดงที่เขียนด้วยคำว่าโกโคโรหรือว่าคำว่าหัวใจและยังมีคำว่าฮาร์ดอยู่ข้างล่างอีกทีด้วยโดยเสื้อทั้งหมดนี้จะถูกใส่คลุมเสื้อคลุมยาวสีส้มของนาโกริยุกิที่ถูกผูกไว้บริเวณเอว ในส่วนท่อนล่างของเขาใส่เป็นเสื้อผ้าสีขาวที่มีสีแมทช์กับเสื้อโค้ทและมีสายรัดสีม่วงและสีฟ้าพันรอบๆซึ่งมีคำเขียนไว้ว่า keep out ในส่วนอื่นๆเขายังใส่ถุงมือที่ไร้นิ้วและรองเท้าแตะสีเทาอีกด้วยหมวกแมคคานิคอลของนาโกริยุกินั้นมีลักษณะคล้ายกับหน้ากากฮันยะของประเทศญี่ปุ่นโดยที่จะมีเขายื่นออกมาและมีรอยยิ้มที่ฉีกกว้างบริเวณส่วนของตาแล้วก็จมูกเนี่ยจะไม่มีแต่จะมีอักษรคำว่าโคโคโรหรือว่าคันจิภาษาญี่ปุ่นเนี่ยเขียนไว้แทน หมวกแมคคานิคอลนี้สามารถสวมใส่และถอดออกได้อย่างอิสระและอัตโนมัติ โดยที่จะถูกเก็บไว้ในบริเวณท้ายทอยของนาโกริยุกิ เขายังพกดาบในรูปแบบของไดโชะนะครับหรือว่าการพกดาบสั้น1เล่มแล้วก็การพกดาบยาว1เล่มนะครับเป็นคู่นั่นเองนาโกริยุกิเนี่ยเป็นคนที่สุขุมแล้วก็ใจดีนะครับเขามักจะให้คำแนะนำแล้วก็คอยช่วยเหลือผู้คนที่พ่ายแพ้ให้กับเขาในการต่อสู้ ถึงจะเป็นคนที่ใจดีนะครับแต่เขาเนี่ยก็มักจะเสียใจแล้วก็อารมณ์เสียอยู่บ่อยๆเมื่อนึกถึงอดีตที่เขาเนี่ยจะต้องถูกแฮปปี้เคออสใช้เป็นหุ่นเชิดนั่นเองนาโกริยุกิเนี่ยเป็นซามูไรแวมไพร์ที่เคยเป็นลูกศิษย์ของชายที่มีชื่อว่าคาซุซาโนสุเกะนะครับในช่วงสงครามครูเสดเนี่ยเขาได้เผชิญหน้ากับแฮปปี้เคออสที่บังคับให้เขาเนี่ยเป็นเหมือนเครื่องมือในแผนของเขาหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นนะครับนาโกริยุกิเนี่ยก็ได้รอดมาได้แล้วก็ได้จ่ายเงินจำนวนมหาศาลเลยนะครับเพื่อที่จะเช่าฐานใต้ดินสุดหรูนะครับของเมืองอิลิเลียน เพื่อที่จะนั่งสมาธินะครับเพื่อจำศีลเป็นระยะเวลาหลายทศวรรษนั่นเองนาโกริยุกิเนี่ยถูกเจอนะครับแล้วก็บังคับให้ตื่นขึ้นโดยแฮปปี้เคออสโดยที่มีจุดประสงค์เหมือนครั้งก่อนก็คือโดนบังคับมาเป็นเครื่องมืออีกครั้งหนึ่งโดยครั้งนี้เนี่ยเขาถูกบังคับให้เป็นบอดี้การ์ดของแฮปปี้เคออสนั่นเองในช่วงเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยเขาเนี่ยจะถูกส่งมาเป็นตัวต่อสู้ตัวแทนนะครับของฝั่งแฮปปี้เคออสแล้วก็อิโนะซึ่ง Chaos เนี่ยก็ยังลองก๊อปปี้ความสามารถของดาบของนาโกริยุกินะครับเพื่อสร้างกระสุนปืนที่สามารถชะลอการฟื้นฟูได้ นอกจากนี้เนี่ยนาโกริยุกิเนี่ยยังสามารถใช้แกมมาเบลดได้ด้วยทำให้ชิปเนี่ยอึ้งไปเลยนะครับในการต่อสู้ของภาคสไตล์หรือว่าภาคล่าสุดครับนาโกริยุกิเนี่ยจะได้ปะทะอยู่กับโซเนี่ยบ่อยครั้งเลยนะครับหลายครั้งเลยแล้วนาโกริยุกิเนี่ยก็ได้บอกถึงข้อบกพร่องนะครับแล้วก็จุดบอดของโซทำให้ในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเนี่ยนาโกริยุกิเนี่ยหลุดพ้นจากการควบคุมของแฮปปี้เคออสแล้วก็ยอมให้โซเนี่ยเอาชนะเขาไปนะครับแต่น่าเสียดายนะครับที่โซเนี่ยไม่ได้มีเวลามากพอนะครับที่จะมานั่งถามว่าจุดอ่อนของ Happy Chaos เนี่ยคืออะไรเขาเนี่ยต้องรีบพาอาสึกะนะครับแล้วก็ประธานาธิบดีเวอร์นอนเนี่ยหนีจาก Chaos นั่นเองเพราะว่าต้องเอาโทมอสออริจินเนี่ยไปซ่อนนะครับถึงจะพยายามหลอก Chaos ยังไงนะครับแล้วก็หลอกแบบขังเอาไว้ในพอร์ตหลบหนีบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าก็ไม่สามารถหลอก Chaos ได้ครับก็โดน Chaos เนี่ยตลบหลังอีกทีนึงครับแล้วก็เผยว่าตัวเองเนี่ยยังอยู่บนเรือเหาะนะครับแล้วก็ขโมยทูมซอฟออริจินออกมาจากตัวของอาสึกะนะครับเพื่อรวมร่างกับอิโนะเพื่อมอบพลังพระเจ้าให้กับเธอนั่นเอง
ในการต่อสู้ครั้งนี้นะครับหรือว่าในการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเลยเนี่ยกับอิโนะในร่างพระเจ้านะครับนาโกริยุกิเนี่ยก็ได้หลุดพ้นจากการควบคุมของ Happy Chaos อย่างเป็นปิดทิ้งเลยนะครับกลับมาเป็นตัวเองแล้วก็กลับมาช่วยพวกโซอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เผยจุดอ่อนของอิโนะเนี่ยให้เห็นนะครับจนโซเนี่ยสามารถใช้อาวุธอย่างเช่น Outrage Cannon ครับไว้ต่อต้านเกียร์ที่มีประสิทธิภาพมากๆนะครับสามารถเอาชนะอิโนะมาได้นะครับหลังจากจบเหตุการณ์ภาคสไตล์เนี่ยนาโกริยุกิเนี่ยก็ไม่ถูกพบเห็นอีกเลยต่อมาจะเป็นช่วงทริเวียของนาโกริยุกินะครับชื่อของนาโกริยุกิเนี่ยแปลจากภาษาญี่ปุ่นมาภาษาอังกฤษได้ว่า Lingering Snow นะครับหรือว่าชื่อภาษาไทยเนี่ยก็จะเป็นหิมะยากแปรผันนั่นเองเพลง What Are You Fighting For หรือว่าเพลงธีมของนาโกริยุกินะครับเป็นการแต่งที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเพลง Come Together ของ The Beatles นะครับแล้วก็คอรัสของเพลงเนี่ยก็ยังมีลักษณะคล้ายกับ The Junkyard Dog ของวง Winkers อีกด้วยและนี่ก็เป็นทั้งหมดของประวัตินาโกริยุกินะครับผมมีความรู้สึกว่าผมจะตัดคลิปนี้ไม่ทันเดือนธันวาแน่ๆอาจจะได้เจอกันในเดือนมกราคมปีหน้าเลยนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในปีหน้าแล้วก็แฮปปี้นิวเยียร์ล่วงหน้านะครับก็สำหรับใครที่ได้ดูคลิปนี้ในมกราก็จะเป็นปีใหม่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าผมตัดทันก็จะได้อยู่เดือนธันวานะครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับหวังว่าทุกคนคงจะสนุกกับคลิปวิดีโอนี้นะครับช่วงนี้ผมก็พยายามจะรีโนเวทอะไรใหม่ๆในช่องนะครับอยากจะปรับเปลี่ยนอะไรค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันก็อาจจะมีการดีเลย์ของวิดีโอไปบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ